Good morning ครับขอให้เช้านี้จงมีแต่ความสุขหมดเรื่องทุกข์ที่กวนใจไร้ปัญหาขอให้มีแต่สิ่งดีๆผ่านเข้ามาให้ทุกเวลาได้มีแต่เรื่องสบายใจจะไปไหนให้ปลอดภัยในทุกสิ่งเพราะห่วงจริงจึงได้มาอวยพรให้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยรวยเงินเข้าทั้งวันเลยนะครับ